สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zero for Dark Hunter Channel สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ครับผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเรื่อง of Valor นะครับเป็นเกมในค่ายของกาลิน่าครับซึ่งเป็นเกมในโมบายนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยเสียงดังไปเปล่าวันนี้ผมก็อยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลยแม่ไม่ใช่ขี้เกียจหรืออะไรนะครับคือมันแบบปิงเยอะสุดยอดนี่ Wi-Fi บ้านนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับแต่เล่นได้ครับไม่กระตุกไม่แหลกก็เบื่อวันนี้เบื่อเพื่อนไม่ว่างเลยต่างคนต่างเรียนแหมก็อาจจะสงสัยทำไมผมอยู่บ้านเป็นความลับนะบอกไม่ได้วันนี้ผมจะมาทดสอบเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Cresht นะครับผมก็เพิ่งเก็บเงินได้สดๆร้อนๆนะครับเมื่อเย็นนี้เองซื้อสดงดเชื่อเบื่อทวงกันไปเลยนี่เท่เอามาจากน้ำแต่มันติดตลกครับตัวนี้ผมชอบมากเท่ครับเท่ในลักษณะคุณสมบัติของตัวนี้ก็อันติออกจะคล้ายๆมันมิดอนนะครับคือการแปลงร่างภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเนื่องจากผมอาจจะยังไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่ครับก็ยังอยู่ในระดับแค่ซิลเวอร์ครับส่วนใหญ่ผมจะเก็บตังค์ในโหมดปกติมากกว่าเนื่องจากว่าเกมนี้มันมีโหมดจำกัดในการเก็บตังค์ด้วยนะครับถ้าวันไหนถึงขั้นจำกัดของมันก็คือมันเล่นไปแล้วก็ไม่ได้ตังค์แล้วครับได้แค่ไหนแค่นั้นครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจำกัดไว้เท่าไหร่ผมไม่ได้ทำสถิติไว้นะครับดังนั้นเนื่องจากตัวนี้เราเพิ่งจะซื้อมาแหมอะไรดีจัดอันดับปกติตัวละครเพิ่งซื้ออย่างนี้ใจเด็ดๆไปเลยครับจัดอันดับไปเลยละกันเพราะยังไงตัวนี้ผมก็เคยเห็นเขาแคสมาแล้วครับก็แค่ไปดูสกิลเฉยๆครับโอเคผู้จับคู่ไว้ฮะไปกันเลยผมว่าตัวนี้คงจะไม่มีใครเล่นนะครับหรือว่านี่สดๆแล้วเลยสอนเขาดูหน่อยว่าเราเพิ่งซื้อมานะถ้าแพ้เพราะเราก็โอเคอย่าว่าเรานะโอ้โหดูไฟอัตราชนะดูเพื่อนเราเลยครับโอเคทีนี้เขาก็รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรในส่วนของความสามารถพิเศษนี่ขอเลือกเป็นวิ่งดีกว่าอะไรไม่ได้ไม่ดีก็วิ่งกันอย่างเดียวเพราะมีคนฟาร์มมากโอเคค่อยอุ่นใจคิดว่าพอสู้ได้นะครับแท้งมีผมแล้วก็เจ้าโอมาผมสามารถเลดได้นะง่ายๆทุกตัวเลดได้หมดแล้วแหมโอเคอาจจะสู้ได้อยู่ครับถ้าไม่แจกนะครับเน้นเลยครับไม่แจกเกมนี้ในความเห็นของผมกับเพื่อนก็ตัวละครก็เอามาจากฮอนกับ LL เอามาผสมมารวมกันมารุมมาตุ้มเกิดเป็นตัวละครใน RoV นั่นแหละครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะข้างนอกเขา
จัดโต๊ะกินเหล้าต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยไม่ต้องแล้วกันนะครับก็อย่างที่ได้ยินนะครับเดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึงดังมาหน่อยแสบหูมากเลยไปกันเลยสกิลแรกนี้ก็คือคนเพิ่งซื้อซะด้วยอธิบายยากลองใช้กันก่อนนะครับอันนี้น่าจะใช้กระโดดหนีได้จะไปลองต่อสักหน่อยนะครับทำไมเขาไม่สู้ครับซื้อของเป็นไม่ได้ครับเขาอาจจะซื้อของอยู่กลายเป็นเราเล่นทีเผลอครับถือว่าได้เปรียบไปลืมไปครับเราต้องแทงให้เพื่อนกดผิดเกลียดระบบใหม่จังเราก็อัพ1 นำไปเลยใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวผมขอตั้งค่านิดนึงครับโอเครายงานคือลาสู้ได้ครับฆ่าได้ด้วยพลาดแล้วไม่ได้ติดตองอะไรเลยฮีโร่ตัวนี้แครี่ได้สบายมากขอแค่เราแข็งกว่านี้อีกสักนิดอะไรแข็งร่างกายเพราะสกิลของเขาก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะโอเคได้เวลาอธิบายยังในสกิลแรกนั้นเมื่อกดปุ๊บเราจะควงดาบไปรอบๆตัวเรานะครับทำให้เกิดดาเมจมันเป็นอะไรเผลอไม่ได้จะใช้สกิลอย่างเดียวนิ้วซนมากโอเคเมื่อเราถึกแล้วเราก็ไล่ฆ่าชาวบ้านได้สบายต้องการเนิร์ดมากถ้าตัวนี้มีเนิร์ดนี่จะดีมากครับก็คือเราต้องออกโล่นะโล่ที่เราสกิล2นะครับเมื่อเราใช้ปุ๊บจะทำให้เราเนี่ยกระโดดปุ้มแล้วก็ได้เกาะแล้วทำให้ฝ่ายเกิดมินิสตันได้ครับรอสกิลอย่างเดียวครับตอนนี้ข้ามไม่ได้ครับไม่ถนัดเลยครับเล่นไปอธิบายไปยากมาก
จับไว้ยากเลยครับอ้อมเราโอกาสได้การแล้วไม่โดนครับมีโอกาสตายได้นะแบบนี้อ้าวเฉยแค่จะช่วยตีเท่านั้นเองครับได้เฉยเลยกลายเป็นออเลนไปแล้วครับตอนนี้ไม่ทันใจครับสกิลแรกก็ไม่เป็นไรครับให้เพื่อนคิวไปเรายังไม่ชำนาญการเล่นเท่าไหร่เอายังไงดีโอ้ยยุ่งแล้วเจ้าอันตีของตัวผีเสื้อทีนี้อันตรายมากครับถ้าเป็นไปได้อย่าไปบวกตัวกับมันดีกว่าโอ้เพื่อนโดนป้อมกับเพื่อนเลือกเลยป้อมกับเพื่อนรอดแล้วเอาป้อมดีกว่าอ้าวโอเคก็ขอดูแบบเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่ามันเล่นยังไงสเต็ปอะไรยังไงผมพอจะรู้แล้วแต่ก่อนอื่นขอทึกก่อนนะอ๋อนี่มาเลยเกาะนี้จะเพิ่มความ ability ability เกาะนี้ก็จะเพิ่มคุณสมบัติปกติก็คือ270เกาะ 1,200 พลังชีวิตส่วน ability พิเศษส่วนความสามารถพิเศษของเกาะนี้ก็คือลดความเร็วโจมตีของศัตรูรอบข้างลง 30% นะครับเราจะเอาเนื้อไม่ใช่เหรอวะซื้อผิดแล้วมั้งว้าผิดจริงๆนะครับไม่เป็นไรช่างมันน่าจะมีดาบเข้าไปถึงไหนกันละมัวแต่ซื้อของอยู่เว้ยมาไม่ได้ดูเลยเนี่ยครับข้อเสียผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดินไม่ดูตามม้าตาเรือเราเอาตีไวไว้ก่อนนะเราจะเอาไปทำคีใหญ่นะเราเรียกว่าคีใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวไปโอเคเพื่อนอัพ1นำมาเลยครับแรงแน่นอนในจังหวะที่เราแปลงร่างนั้นสกิล1เราดีมากเลยครับโอเคครับโอ้ยไปไหนหมดถ้ามีเจาะเกาะนี่ก็น่าจะดีทำตัวไม่ดูครับมานาสำหรับมานาตัวนี้นี่ไม่มีนะครับมีแต่แถบสีแดงๆเป็นชาร์จสำหรับใช้กับอันตินะครับถ้ายิ่งชาร์จมากโล่เราที่ได้ก็จะมากครับโล่ที่ได้จากอันติเราก็จะยิ่งมากอันนี้สวยแล้วไวโอเลตเข้าไปช่วยไปก็ตายเปล่าเหมือนกันครับ
อย่างนั้นข้างหน้านี้ล่ะปล่อยไปแล้วกันไม่ขอตามต่อครับสำหรับตัวนั้นเก็บยากมากหัวหมอไม่รอดเอ้ยไม่ได้อย่าคิดว่ามีคนเดียวดีก็ยังถือว่าขายความชำนาญอยู่ครับตัวนี้โอเคออกเป็นเกาะอันนี้ก็น่าจะออกของตีได้สบายใจแล้วอย่าหวังกลายเป็นว่าผมตีไปให้มันเฉยแล้วไม่ชอบเลยโดนแฮปไปอย่างนี้โอ้เพื่อนกำลังเดือดร้อนสู้ได้อะไล่ไปแล้วไม่ตามด้วยอ้าวมีเหยื่อไม่รู้ตัวมาแล้วยุงกัดขนาดนี้ยังมียุงอีกเหรอจุดจะกันยุงแล้วนะรออันติไม่ได้ครับตายได้ครับแบบนี้โอ้โหหนีเสือป่าจระเข้อะไรเนี่ยผมหนีเสือป่าจระเข้ชัดโคตรเซ็งเลยทุเรศได้เรามาเจอกันไม่ต้องสงสัยครับเนี่ยนะครับสเต็ปออกของผมจะยังไม่ออกของใหญ่นะครับสำหรับตัวละครที่เพิ่งซื้อหรืออะไรที่มาใหม่เพิ่งรู้จักจะทดลองไปเรื่อยๆว่าอะไรมันออกควรดีมันออกอะไรควรออกอะไรดีไม่ดียังไงโอเคตอนนี้เราก็มีเจาะเกาะแล้วเอาไปออกกับเพื่อนได้แล้วผมตัวแท้งนี่หว่าแต่เราจะไปบวกในป้อมไม่ได้ครับตัวแท้งก็ตายได้กันนะครับถ้าเป็นในป้อมแม้จะเป็นป้อม1ป้อม2แต่บอกเลยครับเกมนี้โอ้ป้อมเกิดนี่ยิงแรงมากไม่ให้เข้าดีกว่าครับง่ายๆกะไม่ให้เข้าเลยครับไปไหนอ๋อตายแล้วไม่ตามต่อเลยครับเรามีตัวเดียวถึงเป็นตัวแท้งเราก็อาจตายได้ครับอ้าวเรายังเหลือเจ้าหงอคงไม่ใช่นี่ลิปโป้ครับเรายังเหลือลิปโป้อยู่ถือว่าดีครับเจาะเกาะเลยครับตีแรงพลังโจมตีตัวนี้น้อยมากครับจะแรงในเรื่องของสกิลซะมากกว่าแต่ผมเป็นประเภทชอบตีปกติครับยุงกัดเพื่อนบวกทำไมไม่เข้าใจเราสกิลไม่พร้อมเจ้าบวกทำไมเก็บไปก่อนครับรออันติเพื่อนรอแป๊บขอโทษเพื่อนเพื่อนตายเรารอดช่างมันครับ
รี่ไปเลย ผมมั่นใจว่าผมติดพอ โอ้ตัวอะไรอ่ะ ตัวใหม่นะ ไม่ต้องสงสัย เสียงน้องผมวิ่งช้าๆ ผมก็ออกเต็มแล้วนี่หว่า กันบ้านดีกว่าอ๋ออย่างนี้ก็มีด้วย มาหลอยบ้านเฉยๆหลอยบ้านหน้าตาด้านๆเลยครับ นี่อันนี้เลย ขี้ใหญ่ครับ ถ้าเป็นขี้เล็กจะเป็นอันนี้ครับต่างคนต่างเหลือ2 ขี้ใหญ่นี่จะตีไวด้วย แล้วก็เพิ่มดาเมจของคริติคอลโอ้โหไม่ชอบเลย เอาเวลาโอ้โห เก็บไป2 โอ้เยอะแยะเลย ถ้าตัวนี้ไม่มีอันตินี่รู้สึกเหมือนไร้ประโยชน์เลยครับเฮ้ยไม่อะเพื่อนกูเยอะ ไปไหนละไอตัวข้างล่างไปไหนละหนีไม่อะมาแย่งบัฟกูไปอะโอ้โธ่ดูเหมือนเพื่อนเราต้องการเอ็นนะก็จัดไปครับพอดีเป๊ะถ่ายรูปแชะสวย โอ้โหมีอันติผีเสื้อด้วย อ้าว MVP เฉย เรื่องเกิดนะความไม่ตั้งใจก็ถ้าเรามีแคนก็จะได้ส่วนของเงินใน MVP ด้วยนะ เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ดูแล้วทำไม MVP ดีนะครับชนะ ถ้าแพ้นี่เพื่อนด่าแหลกอะไรสละก็จบมาแล้วครับสำหรับตัวละคร Cresht ยุ่งเยอะ ตัวละครตัวนี้ เดินช้ามาก ตีเบามากพึ่งสกิล แต่กลับเป็นการโจมตีกายภาพนี่ไงส่วนใหญ่ต้องพึ่งอันติมากในการบวก ถือว่าใช้ได้ เป็นตัวแทนที่ดีแนะนำให้เป็นสายเจาะเกาะคิดีกว่าถ้าคนแทงก็แทงเต็มที่แล้วโอเคครับ ก็
ส่งมาไปสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่าใหม่คลิปหน้าผมจะแคสเกมอะไรติดตามวันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมจากฮันเตอร์ชาแนล